อนาล็อกเนี่ยสัญญาณที่เข้ามาแน่นอนมันเป็นหน่วย dBu dBV อะไรก็ว่าไป VU นะครับมันเป็นแรงดันทางไฟฟ้าสำคัญไอแรงดันทางไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ Dynamic Range ของอุปกรณ์ที่ทำงานได้ Dynamic Range คือระดับสัญญาณสูงสุดเทียบกับระดับสัญญาณต่ำสุดที่ระบบทำงานได้ทีนี้มันจะมีเพดานด้านเพดานสูงกับเพดานต่ำความกว้างของช่วงไดนามิกนี้เพดานสูงจะถูกจำกัดด้วยจุดคลิปปิ้งก็คือจุดมิเตอร์สีแดงๆนั่นแหละครับใช่ไหมครับเวลาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำงานถ้าไดนามิกเลนส์ในขีดจำกัดด้านล่างมันจะถูกจำกัดด้วย noise floor คือเสียงรบกวนเพราะนั้นถ้าทำระบบแล้วมีสัญญาณรบกวนเยอะ Dynamic Range ก็แคบลงเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะขีดจำกัดด้านล่างมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Dynamic Range แคบเกิดอะไรขึ้นถ่ายทอดรายละเอียดเสียงได้ไม่ดีโอเคนะครับเพราะนั้นเวลาเราทำงานกับอุปกรณ์ใดนะเราต้องคำนึงถึงเรื่องนี้มากนะครับ Dynamic Range นะครับก็คือความกว้างของช่วงสัญญาณนะครับที่อุปกรณ์ทำงานได้มันจะสัมพันธ์กับ noise floor ด้วยเวลาทำงานเราต้องคำนึงถึงอัตราส่วนเสียงจริงต่อเสียงรบกวนด้วยอย่างเช่นเวลาเราใช้ไมโครโฟนรับเสียงมาแล้วก็เปิดเกณฑ์อย่างไรเสียงจริงเข้ามาน้อยเข้ามาถ้าน้อยเข้ามาเยอะไดนามิกเลนส์ก็แคบใช่ไหมครับเวลาดนตรีมันเบาๆมันก็ถ่ายทอดรายละเอียดไม่ได้ทำยังไงน้อยถึงจะน้อยเห็นไหมครับมันก็สัมพันธ์กันถ้ามันเป็นอุปกรณ์อนาล็อกเนี่ยไดนามิกเลนส์มันจะสัมพันธ์กับลักษณะแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายให้กับวงจรนะครับแต่ถ้ามันเป็นดิจิตอลเนี่ยไดนามิกเลนส์จะสัมพันธ์กับค่าบิตเดฟดิจิตอลเนี่ยเวลาแปลงอนาล็อกจากเป็นดิจิตอลเนี่ยมันจะมีค่าหนึ่งที่สุ่มพันอยู่ตลอดณช่วงเวลาประมาณ1 วิแล้วก็เอามาปึ๊กเนี่ยเขาเรียกว่า sample rate พันที่สุ่มใน1 วิแล้วก็เก็บมานะครับความสูงต่ำของการสุ่มนี่เขาเรียกว่าบิตเดฟความลึกของบิตระดับชั้นของความสูงต่ำเนี่ยระดับชั้นเนี่ยมันส่งผลต่อ Dynamic Range เพราะนั้นอุปกรณ์ดิจิตอลใดที่มีบิตเดฟที่สูง Dynamic Range ก็รองรับกว้างส่วนมากอุปกรณ์ทั่วไปก็เริ่มต้นที่24 บิตมันมี Fixed Point กับ Floating Point สังเกตไหมว่าที่อุปกรณ์มิเตอร์วัดอุปกรณ์ดิจิตอลใดเลข0จะอยู่บนสุดสังเกตไหมครับถ้ามันเป็นอนาล็อกเนี่ยเลข0จะอยู่แถวกลางๆจุด0ก็เรียกว่าจุดสมดุลที่ผมว่าเลยแหละจุดที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงบวกลบอะไรก็ว่าไปแต่ถ้ามันเป็นดิจิตอลเนี่ยนะครับจุด0จะอยู่บนสุดเขาเรียกว่าจุดฟูลสเกลจุดฟูลสเกลของอะไรของ Dynamic Range นี่คือจุดทั่วไปของอุปกรณ์ดิจิตอลที่มีบิตเดฟแบบฟิกพอยต์นะครับความลึกบิตแบบฟิกพอยต์แต่ถ้าเป็น floating point มันจะกว้างกว่านี้อีกหลายเท่าซึ่งถ้าเราทำงานกับเสียงใดที่มีไดนามิกกว้างๆมากๆก็ซื้อเป็น floating point อีกค่าหนึ่งเวลาอุปกรณ์ดิจิตอลเชื่อมต่อหรือซิงค์หากันเนี่ยมันจะเป็นก็เรียกว่าความสม่ำเสมอของเวลาที่สุ่มพันปึ๊กเก็บข้อมูลอย่างนี้นะครับความสม่ำเสมอของเวลาเนี่ยมันมีสัญญาณนาฬิกากำกับอยู่นะครับคล็อกนั่นแหละครับซึ่งถ้าเราจะเชื่อมอุปกรณ์ดิจิตอลใดระหว่างกันเนี่ยมันต้องอ้างอิงคล็อกเดียวกันก็คือสัญญาณระดับความคงที่ของเวลาไปดูในมิกเซอร์ตัวนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีอย่างเช่นเวลาเราเชื่อมมิกเซอร์ไปเซตบ็อกมันก็จะมีให้เลือก sample rate เท่าไหร่ใช่ไหมครับมันมีอีกคำหนึ่งเห็นว่า clock internal clock external clock อะไรก็ว่าไปมันต้องอิงแบบนี้นะครับเวลาจะเชื่อมดิจิตอลเวลาแฝงก็คือเวลาที่รอประมวลผลดูในรูปก็ได้นะครับสัญญาณที่เข้ามารอเวลาไปรอเวลาไปเนี่ยเวลาที่รอเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาแฝงคือ latency นะครับเพราะนั้นอุปกรณ์ที่
มีตัวประมวลผลที่รวดเร็ว latency ก็ต่ำอุปกรณ์ที่มีตัวประมวลผลที่ไม่เร็ว latency ก็สูงแค่นั้นแหละครับเพราะนั้นถ้าซื้ออุปกรณ์ดิจิตอลซื้อ latency ต่ำเข้าไว้จะได้ไม่ต้องรอนะครับทีนี้ถ้าเทียบอุปกรณ์อนาล็อกกับดิจิตอลเนี่ยเวลาจำ Dynamic Range ที่ผมพูดเมื่อกี้ได้ไหมครับขีดจำกัดด้านล่างมันคือ noise floor ใช่ไหมครับขีดจำกัดด้านบนมันคือจุดเสียงแตกอะไร distortion อะไรก็ว่าไปเนี่ยจุด distortion จุดเสียงแตกมิเตอร์สีแดงๆนะครับถ้าดิจิตอลเนี่ยเวลามันเกิดเสียงแตกมันจะมีฮาร์โมนิกจำนวนมากนะครับแต่ว่าถ้าอนาล็อกเนี่ยมันเกิดจุดเสียงแตกเนี่ยถ้าไม่เชื่อก็ไปลองเปิดเพลงให้พีคเปิดเพลงพีคแล้วเทียบกันเลยนะครับอนาล็อกเนี่ยเวลามันแตกมันจะเนียนกว่าแต่ดิจิตอลเวลาเสียงแตกมันจะแตกจนน่าเกลียดเลยครับอันนี้เวลาทำงานกับดิจิตอลต้องระวังเรื่องนี้นะครับเปิดเกณฑ์ไม่เป็นนี่เตรียมตัวจบชีวิตเลยนะครับถ้าทำงานกับดิจิตอลนะครับเพราะว่ามันเวลามันเสียงแตกมันแตกจนน่าเกลียดนะครับการเชื่อมต่อในระบบดิจิตอลด้วยกันเองหมายความว่ามิกไปเศษบล็อกหรือไปอะไรก็ตามมันมีการเชื่อมต่ออยู่2แบบหนึ่งก็คือตามมาตรฐานสมาคมเครื่องเสียงนั่นแหละครับ AES นะครับสมาคมวิศวกรรมเสียงนะครับเนี่ยมันก็จะมีพอร์ตพวกนี้อยู่แหละมีมาดีมี AES นะครับเนี่ยหลังมิกเซอร์ก็จะมีSony Philips มี ADAT อะไรพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าการเชื่อมต่อตามมาตรฐานสมาคมเสียงนะครับก็จะมีรูปแบบของเขาอยู่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเชื่อมต่อโดยใช้เทคโนโลยี Ethernet AOE นะ Audio over Ethernet ก็คือการเชื่อมต่อและกระจายเสียงตามเวลาจริงโดยใช้เครือข่าย Ethernet คือใช้ระบบเครือข่ายนะครับทีนี้ใช้ระบบเครือข่ายเนี่ยมันก็จะมีก็เรียกว่ากรรมสิทธิ์พวกนี้แหละ Dante AVB Gigaed อะไร AS50 AS67 อะไรก็ว่าไปเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมสิทธิ์ของโปรโตคอลคือภาษากลางนะครับทีนี้มันก็ใช้สายไฟเบอร์ออปติกก็ได้ใช้สายแลนก็ได้แล้วแต่กรรมสิทธิ์นะครับหรือใช้ได้ทั้งคู่แล้วแต่กรรมสิทธิ์นะครับความต่างของมันก็คืออะไรเวลาเราใช้ AVB Dante อะไรพวกนี้นะครับอนาล็อกเนี่ยมันไหลเหมือนน้ำดิจิตอลเสียบมั่วไม่ได้ดิจิตอลต้องอิงเขาเรียกว่าโทโปโลจีเครือข่ายโทโปโลจีเครือข่ายก็คือลักษณะการเชื่อมต่อที่ถูกบังคับด้วยโปรโตคอลเลเยอร์ก็คือระดับชั้นของการสื่อสารนะครับไอตัวระดับชั้นของการสื่อสารเนี่ยมันจะบังคับการเชื่อมต่อทันทีเพราะนั้นต้องไปดูคู่มืออย่าง Big Midas เนี่ย AS50 มันใช้โปรโตคอล AS50 เนี่ยถ้าเป็น AS50 ถ้าในหนังสือของผมเขียนไว้แบบว่าเขียนไว้แบบว่าเชื่อมต่อไปไหนก็คือเป็นแบบ point to point จุดต่อจุดเพราะนั้นถ้าเรามองเห็น AS50 มันลิงก์เป็น daisy chain ไม่ได้มันต่อเป็นรูปดาวไม่ได้มันเชื่อมได้แค่มิกไปสเตทบ็อกมันไปต่ออีกไม่ได้เขาเรียกว่า point to point เนี่ยระดับชั้นของการสื่อสารจะบังคับการเชื่อมต่ออยู่เพราะนั้นเสียบมั่วไม่ได้ต้องอ่านคู่มือทุกครั้งนะครับถามว่าอันไหนที่สะดวกที่สุดถ้าเทียบตามที่ผมบอกส่วนมากโปรโตคอลเลเยอร์ที่2กับ3จะสะดวกนะครับถ้า Dante อยู่ในโปรโตคอลเลเยอร์ที่3เป็นระบบ IP แล้วมันก็จะสามารถใช้อุปกรณ์อื่นสวิตช์บิตสวิตช์หับที่มันค่อนข้างที่จะหลากหลายได้นะครับแล้วก็รองรับจำนวนchannel ที่สูงนะครับทีนี้ในอุปกรณ์ดิจิตอลมันก็มีหน่วยวัด full scale dB to full scale ที่ว่าสูงสุดคือเลข0สำคัญเวลาเราทำงานนะครับมันจะมีความดังระดับของความดังที่มีมาตรฐานหน่วยวัดอยู่2อย่างหนึ่งก็คือฝั่งอเมริกาเป็นซิมตี้2ก็คือฝั่งยุโรป EBU มันจะมีจุด alignment level ไม่เท่ากันทีนี้ถ้ามันเป็นอนาล็อกเนี่ยนะครับมันจะถูกเทียบด้วยระดับแรงดันทางไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเทียบจากอนาล็อกมาดิจิตอลปุ๊บ
เขาจะเทียบจาก Dynamic Range เอา Dynamic Range ทาบเลยปุ๊บปกติก็จะประมาณ18 dB ประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้ามันฝั่ง EBU เนี่ยใช้อุปกรณ์พวก Yamaha ไมด้าเรืออะไรเป็นฝั่ง EBU จุดเขาเรียกว่า alignment level alignment level คือจุดที่ใช้สำหรับอ้างอิงหรือทดสอบคือจุดศูนย์นั่นแหละครับจุดศูนย์นะครับคือจุดที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไว้อ้างอิงทดสอบใดเพราะนั้นถ้าเราเร่งเสียงที่อนาล็อก0 เดซิเบลมันจะเด้งที่อุปกรณ์ดิจิตอลฝั่ง EBU ลบ18 dBFS ทีนี้ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาจุดศูนย์นั้นเสียงเดียวกันจุดศูนย์นั้นมันจะเด้งลบ24พวก dBx อะไรซาวคาร์บอะไรประมาณนี้นะครับคักเทคนิคแต่เขาบอกว่าถ้าฝั่งอเมริกาจุด alignment level มันต้องอยู่ลบ20วันนั้นเวลาจะทดสอบระบบสมมุติว่าเราใช้มิกเซอร์ซาวคาร์บเราก็ต้องทดสอบที่ลบ20จะเท่ากับจุดเขาเรียกว่าจุด alignment level นะครับ